จุ๋ยวรัตยาโดนอีกแล้วคนคอมเมนต์ชุดทำพังอีกรอบเหมือนทะเลาะกับคอสตูมออนแอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับละครเรื่องเพลิงรักเพลิงแค้นครับทางช่อง3ซึ่งตั้งแต่ตอนแรกนั้นก็เข้มข้นสนุกสนานครับจนคนดูติดกันหนักมากโดยเฉพาะการปะทะคารมของ2ตัวแม่ครับอย่างจุ๋ยวรัตยาและศรีลิต้าเจนเซ่นครับที่ถูกพูดถึงไม่แพ้เรื่องความสนุกของละครครับก็จะเห็นความสวยของทั้งสองสาวที่กินกันไม่ลงครับจนแฟนๆเลือกเชียร์ไม่ถูกเลยทีเดียวและงานนี้ครับก็มิวายมีเรื่องขัดใจแฟนๆครับกับแฟชั่นของนางเอกของเรื่องอย่างสาวจุ๋ยวรัตยาครับที่ดูจะได้ใส่แต่ชุดแปลกๆอย่างล่าสุดนั้นครับก็เจอเพจหนึ่งครับหยิบภาพที่สาวจุ๋ยและสาวลิต้านั้นครับถ่ายภาพคู่มาเมาส์กันสาวจุ๋ยไปทะเลาะอะไรกับฝ่ายคอสตูมหรือเปล่าทำไมชุดที่ใส่ออกมาถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยแล้วยิ่งยืนกับสาวลิต้าก็ยิ่งเข้าไปกันใหญ่หรือจะเป็นเพราะตัวเองเข้าไม่ถึงแฟชั่นกันแน่งานนี้ครับก็มีชาวเน็ตนั้นเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่นั้นครับมองว่าชุดดูไม่ค่อยเข้ากับสาวจุ๋ยจริงๆดูรุงรังทั้งกระโปรงทั้งกางเกงขายาวข้างในอีกทั้งทรงผมก็ดูแปลกๆอะไรคือความเข้ากันเป็นแฟชั่นสุดล้ำที่เข้าไม่ถึงจริงๆและถึงแม้หน้าตารูปร่างจะสวยแค่ไหนก็ไปไม่รอดในชุดนี้หรือฝ่ายคอสตูมจะมีปัญหากับเจ้าตัวจริงๆพร้อมกันนี้ครับยังบอกว่าเป็นตัวเองคงร้องไห้ไปแล้วยิ่งมายืนคู่กับสาวริต้ายิ่งเห็นความต่างทั้งที่ละครสนุกมากแต่ต้องมาขัดใจกับเรื่องชุดซะงั้นเสียอรรถรสจริงๆอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้ครับสาวจุ๋ยเคยมีประเด็นเรื่องชุดพังมาแล้วกับชุดออกงานจากแบรนด์ดังแต่เจ้าตัวครับก็ได้ชี้แจงว่ามันเป็นเรื่องของแฟชั่นอีกทั้งชุดที่สวมใส่ก็สวยทุกชุดและทุกชุดที่เลือกใส่ออกงานก็ผ่านการตัดสินใจจากเธอและสไตลิสต์กันมาก่อนอยู่แล้วอีกทั้งเธอเองยังให้เกียรติผู้ออกแบบและชุดที่สวมใส่เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ